ว่าหักเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับใครมันบ่สำคัญมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลาว่าสิผ่านมาโดนปานใดในหัวใจบ่เคยรังลายังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกันเมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกลเหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหูสิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดินบ่มียังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้แม่ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนแรกหักที่แลกด้วยแหกกอดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยากในวันนี้เฮาเจอกันแล้วยังบอกแคล้วจำต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นยังคือบ่สมใจให้ของท่าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไรขอเพียงแค่เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอเอาละค่ะก็วันนี้ก็วุ่นวายมาทั้งวันแล้วนะคะทั้งไปเด็ดดอกบัวมานะคะแล้วก็พยายามที่จะสกัดสารสกัดเองนะคะแล้วก็ไปตามหานะคะว่าไอ้เจ้าตัวสบู่ตัวนี้จะไปหาซื้อได้ที่ไหนนะคะซึ่งไปตามร้านมินิมาร์ททั่วไปมันก็ไม่มีนะคะเพราะว่าสบู่ดีมากจริงๆแต่ว่าหาซื้อไม่ได้อย่างนี้ก็เครียดเหมือนกันนะคะคำตอบมันมีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะก็คือว่าสบู่ตัวนี้นะคะเป็นของโรงงานครีมดีนะคะของแม่เจอันนี้ก็จะเป็นสบู่เกสรดอกบัวหลวงนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีวางขายนะคะก็จะผลิตอยู่ที่โรงงานครีมดีเฮาส์นะคะมาเดี๋ยวพี่บอมบี้จะบอกสรรพคุณกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะว่าสบู่เกสรดอกบัวหลวงก้อนนี้นะคะมีคุณประโยชน์อะไรบ้างนะคะสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เต็มเลยนะคะซึ่งจะมีส่วนผสมของน้ำมันเกสรดอกบัวหลวงด้วยตัวนี้นะคะจะช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะชะลอริ้วรอยนะคะได้ดีแล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีกว่าชาเขียวถึง2 เท่ากันเลยนะคะเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวมากกว่า25 เท่าของสารสกัดที่ให้ความชุ่มชื่นทั่วไปนะคะทำให้ผิวขาวลดเลือนริ้วรอยทำให้สิวแห้งไวช่วยสร้างคอลลาเจนและเผยผิวใหม่ได้อย่างรวดเร็วสารสกัดจากเกสรดอกบัวหลวงเทียบเท่ากับอะบูตินนะคะเทียบเท่ากับวิตามินอ e ีนะคะแต่ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะคะปลอดภัยเพราะเป็นธรรมชาติ 100%เมื่อเทียบกันแล้วจะอ่อนโยนกว่านะคะสำหรับสาวๆที่มีอาการแพ้ง่ายตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่สบู่ธรรมดานะคะแต่เป็นคลีนซิ่งในรูปแบบการอัดแข็งนะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะนุ่มนวลแล้วก็ละมุนผิวมากๆเลยสามารถทำความสะอาดผิวในขั้นตอนเดียวนะคะเป็นการคลีนซิ่งผิวแบบสะอาดล้ำลึกแล้วก็หมดจดทีเดียวค่ะสัมผัสผิวนุ่มในครั้งแรกที่ใช้เห็นผลทันทีนะคะเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่จะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองแต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะลองปรึกษาแม่เจดูได้นะคะเจ้าของโรงงานครีมดีเฮาส์นะคะฝากไว้ด้วยนะคะอยากผิวสวยผิวใสผิวอ่อนวัยนะคะอยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีลองดูนะคะสบู่เกสรดอกบัวหลวงนะคะปรึกษาแม่เจเลยค่ะโทรด่วนได้ทุกวันเพื่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดในการสร้างแบรนด์รวมไปถึงแนะนำสินค้าเพื่อทดลองใช้ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ